ครับแอร์เพลนนั่งแอร์เพลนนะโอเคไหมได้ไหมแอร์เพลนใช่ไหมเซซี่นั่งครั้งแรกใช่ไหมตื่นเต้นไหมเต้นไอเฮียล่ะขึ้นไปแล้วเหรอโอ้ยบินไปแล้วเหรอไอเฮียอยู่นี่จะไปไหนกันครับไปแอร์เลย อยู่ที่ไหนเนี่ยตอนนี้สนามบินอยู่ที่ลิฟต์ สนามบินอะไร สนามบินสุวรรณภูมิหรือดอนเมือง สุวรรณภูมิ สุวรรณภูมิ เราจะไปไหนครับสมุย